โม่กินขนม ไหวอิ่ม ฝีมืออาตา นี่ ต้นนี้มันใบมันขึ้นเต็มเลยตาไม่น่าเชื่อนะก็ปลูกขึ้นได้อะตา อันนี้มันไม่มีรากอะนะ ต้นห่าหรือปลูกได้ไงวะ ใส่ไฟเหรอล่อลากเขาว่าหลอก